ไหน In a store. 你要ภาษาจีนงั้นใช่บ่อยคือสมัยนักเรียนนะแล้วเขาก็ พี่อุ้มก็หล่อ แล้วเขาก็บอกว่าจากเราเรื่องกับเรื่องยิ่งดีดีเลยไม่คุยโอเคเอากล้อง1 2 3 1 2 3
ไปเยอะ3,033เห็นว่าเอ้ยบ้านเป็นบ้าน3 รอบครึ่งชั่วโมงอ่ะก็6 โมง ไปถ่ายที่ไหนแล้ววะ 6 โมงกว่า ต้นเขานั่งอีกที่นึงต้นมานี่ ใกล้ก็จะไปประชุมอยู่ทั้งคู่ตอนกลางวันนะร้อนไป